เวลาไหว้พระสวดมนต์ก็เอาเงินอธิษฐานจิตบอกขอตัดสัญญากรรมกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่เคยเถียงพ่อเคยเถียงแม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเคยทำชีวิตผิดพลาดพลั้งไปประการหนึ่งประการใดนะที่เกิดความทุกข์ความลำบากใจนะไม่ว่าจะกับสามีก็ดีกับภรรยาก็ดีกับลูกก็ดีกับไม่ใช่พ่อแม่หรือเป็นผู้ที่ญาติพี่น้องเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเขาเคยเลี้ยงดูเราเคยอุปถัมภ์เราเคยให้ความช่วยเหลือส่วนนี้ก็เป็นกรรมเป็นเวรได้เคยทำแท้งหรือเคยพาเขาทำแท้งให้เงินเขาไปช่วยเหลือหรือแนะนำเขาไปนั่นแหละสัญญากรรมทั้งนั้นทำตรงนี้ในชีวิตก็จะได้ดีขึ้นนะแล้วก็เอาเงินไว้รวมไว้ทุกวันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์พาทำจริงๆแล้วไม่ค่อยพาทำหรอกจะทำสำหรับคนที่มีปัญหาเยอะคือทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นสักอย่างทำอะไรก็ไม่เห็นผลสักอย่างถึงจะทำนั่นแหละเป็นกรรมแล้วแต่ถ้าเกิดป่วยเป็นกรรมอย่างที่บอกเลยนะกินยาเท่าไหร่ก็รักษาไม่หายทำอย่างนี้จบเลยไม่ต้องกินยาหายเลยนี่คือกรรมจริงๆกรรมจริงๆรักษาไม่หายโรงพยาบาลก็ไม่สามารถรักษาหายได้บุญอย่างเดียวที่จะรักษาหายได้นะครับจริงๆแล้วอาจารย์ทำให้กับคนที่มีปัญหาเยอะแต่คนปัญหาเยอะพอทำไปแล้วดีขึ้นคนอื่นรู้ก็อยากจะทำอาจารย์ก็เลยมาพูดให้ฟังแล้วก็พาทำซะนะก็จะได้จบตรงนี้นะก็พาทำให้มันจบเผื่อเรามีมั่งเราติดค้างกันมั่งมันก็มีมั่งแหละเนาะเถียงพ่อเถียงแม่ก็มีมั่งแหละทำในสิ่งที่ไม่ดีเราวิธีล้างใจตรงนี้ก็เอาไปทำซะจะได้นั่งสมาธิได้ล็อกมันกดล็อกมันซะจะได้ทำได้นั่งสมาธิได้ล็อกไว้นานแล้วก็ปลดล็อกมันทิ้งนะเวลาต้องนั่งสมาธิแล้วก็จะประสบผลสำเร็จเร็วขึ้นดีขึ้นเร็วนะลองนึกดูหนึ่งขี้เกียจสองความเชื่อมั่นความขี้เกียจนี่แหละทำให้เราได้ช้าความไม่เชื่อมั่นของตัวเองนี่แหละทำให้เราได้ช้าเพราะฉะนั้นสองอย่างนี่เองลองนึกดูหนึ่งขี้เกียจสองความเชื่อมั่นถ้าไม่ขี้เกียจและมีความเชื่อมั่นตั้งใจทำสำเร็จเลยจะทำอย่างไรให้เกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจได้ว่าเราทำต่อไปนี้สำเร็จแน่นอนได้แน่นอนได้ทุกครั้งและได้ทุกเวลาถ้าเราตั้งใจเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญที่สุดการล้างใจการล้างจิตการปลดล็อกของใจที่มันติดค้างเราจะล้างใจอย่างไรเราจะปลดล็อกความคิดที่มันค้างอยู่อย่างไรความสงสัยให้มันหายไปอย่างไรเพราะฉะนั้นเมื่อฟังไปแล้วอยากให้เราทำตามด้วยการล้างใจและปลดล็อกที่มันค้างคาใจเป็นที่สุดเราทำไมถึงทำไม่ได้สักทีเราสงสัยเองว่าเราทำได้หรือไม่และเราทำไปแล้วจะประสบผลสำเร็จไหมอาจารย์จะพาพวกเราทำแล้วก็ให้เราทำได้เวลาเรานั่งเราคิดถึงเรื่องที่ทำให้เราโกรธโมโหไม่ว่าเรื่องตีกันเรื่องทะเลาะกันเรื่องคนกลั่นแกล้งเราจะโกรธโมโหแล้วเราก็จะคิดนึกถึงเป็นเรื่องเป็นราวที่มันยาวๆเลยเวลานั่งแล้วชอบนึกและจินตนาการตัวเองไปเรื่อยๆเป็นเรื่องเลยเวลานั่งแล้วชอบนึกถึงเรื่องตัวเองที่น้อยเนื้อต่ำใจมีความทุกข์ชีวิตครอบครัวพ่อแม่และคนใกล้ชิดญาติพี่น้องเวลานั่งแล้วคิดถึงเรื่องตัวเองตลอดทำไมถึงเกิดกับเราทำไมเราถึงเป็นเช่นนี้ทำไมเราถึงประสบปัญหาอย่างนี้เราทำไมถึงไม่ดีเหมือนกับชาวบ้านเราถึงไม่ดีเหมือนกับคนอื่นเขาทำไมถึงเป็นแต่เราเวลานั่งแล้วเรานึกถึงเรื่องเสียใจหนึ่งโกง
2 เรื่องชู้สาวสามีภรรยาเวลานั่งแล้วพอนั่งได้แป๊บเดียวหลับเลยปังตรงนี้ล้างใจแล้วก็ปลดล็อกใจแล้วนั่งสมาธิแล้วจะประสบผลสำเร็จการล้างใจก็คือการล้างเหมือนเราล้างถ้วยล้างจานที่มันสกปรกใช้น้ำยาล้างมั่งใช้แฟบมั่งนะล้างเวลามันโดนอาหารหรืออาหารนี้โดนฝุ่นสกปรกล้างแล้วมันก็สะอาดทีนี้ใจล่ะใจนี้ก็คืออะไรครับความรู้สึกนึกคิดใจเนี่ยความรู้สึกนึกคิดทำอย่างไรจะไม่ให้มันคิดทำอย่างไรจะไม่ให้มันนึกทำอย่างไรจะไม่ให้มันแต่งเรื่องจินตนาการเรื่องต่างๆแล้วสุดท้ายเราก็ไปกับมันเลยนึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนนึกไปนึกมายิ้มมีความสุขนั่งยิ้มตัวเองนึกเองมีความสุขบางเองตัวเองนึกเองโกรธโมโหหงุดหงิดอารมณ์เสียนั่งนึกเองเห็นไหมทำอย่างไรเราจะล้างใจแบบไหนไม่ให้มันคิดก่อนนั้นมันก็ไม่เคยคิดหรอกก่อนอยู่ในท้องแม่มันไม่เคยคิดยังเป็นเด็กคำพูดพ่อแม่พูดมีแต่ความรักลูกพ่อรักลูกหวงลูกอยากอุ้มอยากกอดรักนะป้อนข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆป้อนข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆเวลาคลอดออกมาแล้วบางคนชีวิตครอบครัวไม่สมบูรณ์เป็นกรรมมั่งกรรมเป็นมรดกมั่งรับมรดกกรรมมามั่งกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มั่งสัญญากรรมกรรมที่ตามมาก็มีตกถึงลูกสุดท้ายแล้วใครเคยโดนพ่อดุว่าแรงๆแล้วเสียใจจนร้องไห้มีไหมครับอันนี้เรื่องจริงนั่นแหละตัวนี้แหละครับสำคัญที่สุดอาจารย์ก็เคยร้องไห้พ่อที่ดุบางครั้งดุเพื่อให้เราได้ดีบางครั้งดุเพื่ออะไรดุเพื่อไม่อยากให้ลูกไปที่นั่นไม่อยากให้ลูกได้อย่างนั้นไม่อยากให้ลูกประสบผลสำเร็จอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรปัจจัยก็คือเงินเราไม่มีเงินลูกอยากได้อย่างนั้นลูกต้องการอย่างนี้พ่อแม่ดุคนที่เสียใจและมันฝังใจก็คือใครลูกพอโตมาจิตตรงนี้เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกมันอยู่ในนี้พอมีใครมากระตุ้นมันจะคิดบวกเข้ากับตัวเองเลยว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรานึกถึงสิ่งที่เราเสียใจที่สุดนะครับเมื่อนึกถึงสิ่งที่เราเสียใจที่สุดเราจะร้องไห้เราจะเสียใจในขณะนั้นทำได้เลยเราบอกเลยว่าเราเสียใจจริงๆเราร้องไห้จริงๆเรามีความทุกข์จริงๆเลยตรงนี้เราน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆในขณะนี้นึกถึงเรื่องนี้เลยนึกถึงอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราฟังอาจารย์ต่อแล้วเราก็กลับมานึกอีกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดกับเราอีกแล้วพ่อหรือแม่หรือครอบครัวเรานี้ดีกับเราพ่อกับแม่บอกรักเราบอกว่าสิ่งที่เคยพูดนั้นเป็นห่วงเราเองต่างหากรักเราเองต่างหากแล้วบอกเลยว่าพ่อรักลูกแม่รักลูกที่สุดเรื่องเหล่านี้ไม่มีอีกแล้วมันไม่ค้างอยู่ที่สมองและมันไม่ค้างอยู่ที่ใจเราอีกแล้วเราเข้าใจพ่อเราเข้าใจแม่เราและเราเข้าใจสามีเราเข้าใจภรรยาเราเข้าใจลูกเราลูกก็พูดตอบในใจตรงนี้เลยว่าลูกเข้าใจพ่อลูกเข้าใจแม่ลูกเข้าใจแล้วลูกดีใจล้างอย่างนี้แล้วเราก็บอกต่อไปนี้เรื่องเหล่านี้จะไม่มีติดอยู่ที่ใจเราอีกแล้วและเรื่องเหล่านี้จะไม่ติดอยู่ในสมองเราอีกแล้วแล้วเรายิ้มอย่างมีความสุขบอกรักพ่อเราบอกรักแม่เราและบอกรัก
คนทุกคนที่ทำให้เราเสียใจว่าเราไม่ติดใจเรารู้ที่ว่าเราอย่างนี้เพราะรักเราเข้าใจแล้วให้ทำอย่างนี้นะครับนี่คือการล้างใจปลดล็อกปลดกุญแจที่มันขันไว้มันแน่นพอมีสิ่งมากระตุ้นปุ๊บมันก็จะเป็นเรื่องของมันไปเลยต่อไปนี้เราจะปลดล็อกเราล้างถอดออกเลยจะให้มันไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกแล้วเราจะนั่งสมาธิต่อไปนั้นนั่งได้อย่างสบายและมีความสุขและเรื่องเหล่านี้จะไม่มายุ่งกับเราอีกเลยนี่คือการล้างใจการปลดล็อกที่มันติดอยู่ตรงนี้แล้วนั่งสมาธินั่งทีไรก็นึกถึงสิ่งเหล่านั้นบางทีเรื่องฝังใจเคยทำร้ายหรือว่าเคยโดนคนกลั่นแกล้งโดนคนโกงสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราคิดตลอดหรือแม้กระทั่งโดนติดคุกติดตารางมามันฝังใจล้างได้หรือครอบครัวแตกแยกพ่อแม่เลิกลากันสิ่งเหล่านี้ล้างไปเลยปลดล็อกตรงนี้ไปเลยแล้วเราจะนั่งสมาธินั้นสำเร็จนี่คือการล้างใจและปลดล็อกตรงนี้เราจะนั่งได้เลยถ้าเราไม่ทำอย่างนี้พอนั่งทีไรก็จะนึกถึงเรื่องนี้แหละจินตนาการเองมั่งนึกถึงเรื่องที่มันเสียใจนึกถึงเรื่องอื่นที่ทำให้เกิดความทุกข์นึกถึงเรื่องต่างๆใจเราก็จะไม่นิ่งสุดท้ายนั่งไม่ได้เลยอันดับแรกนึกถึงเรื่องที่เสียใจที่สุดเรื่องอะไรก็ได้ที่เราฝังใจนึกเลยแล้วกำลังเสียใจแล้วก็นึกกลับไปหาใครที่ทำให้เราเสียใจไม่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่หรือญาติพี่น้องเป็นสามีภรรยาหรือเป็นลูกก็ตามแล้วบอกว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกแล้วในตัวเรารักพ่อรักแม่รักเมียรักลูกรักสามีรักภรรยาในเรื่องเหล่านี้ไม่มีอีกแล้วมีแต่ความรักให้กันมีแต่ความสุขเตรียมตัวนั่งนะครับเราจะล้างใจล้างจิตเราจะปลดล็อกกันแล้วต่อไปนี้จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนั่งสมาธิไม่มีการบริกรรมนึกถึงสิ่งที่ทำให้เราเสียใจถ้าใครสามารถทำให้น้ำตาไหลเสียใจที่สุดได้ยิ่งดีเขาเรียกว่ามันล้างใจทันทีเลยมันไม่ติดค้างเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆทำบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวมันจะหายไปเองโดยอัตโนมัติเหมือนเราเขียนหนังสือผิดเราใช้อย่างลบครั้งแรกมันไม่ออกหมดหรอกลบหลายครั้งเดี๋ยวมันก็ออกหมดนะรอยเปื้อนก็เหมือนกันล้างครั้งแรกมันจะอาจล้างไม่หมดล้างหลายครั้งสุดท้ายมันก็หมดเองโดยอัตโนมัติมันจะสะอาดเองโดยอัตโนมัตินึกถึงเรื่องที่สิ่งที่เราเสียใจเราร้องไห้เราทุกข์ใจเราลำบากใจเคยทำให้พ่อเสียใจทำให้แม่เสียใจพ่อเคยดุเคยด่าเคยว่าจนเราเสียใจเราร้องไห้เราไม่สนใจในการเรียนหรือสามีภรรยาทะเลาะกันโกรธเราโกรธจริงตอนนี้เราเสียใจจริงพอแล้วกับเรื่องเหล่านี้ต่อไปนี้เรื่องนี้ไม่มีอีกแล้วเรารักพ่อเรารักแม่เรารักครอบครัวให้อภัยกับทุกสิ่งต่อไปนี้เราจะเจอแต่สิ่งที่มันดีๆมีความสุขสามีรักภรรยารักสามีให้อภัยซึ่งกันและกันพ่อให้อภัยลูกแม่ให้อภัยลูกเรารักพ่อรักแม่บอกรักท่านในขณะที่นั่งนึกถึงท่านเมื่อเราบอกรักท่านนึกถึงท่านนึกถึงแต่สิ่งที่มันดีๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานึกถึงเลยว่าเรากำลังกอดท่านกอดพ่อเรากอดแม่เราถ้าเป็นสามีภรรยาเราก็เข้าใจกันจับมือบอกซึ่งกันและกันว่าเข้าใจสามีแล้วเข
เข้าใจภรรยาแล้วรักเป็นห่วงที่สุดถ้าเป็นลูกก็บอกรักลูกเป็นห่วงลูกที่สุดใครที่เคยมีคดีความมีเรื่องมีราวหรือติดคุกติดตารางก็นึกถึงตรงนี้บอกเรื่องเหล่านี้จะไม่มีเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วกับชีวิตเราชีวิตเราจะมีแต่ความสุขเราจะอยู่กับสามีเราจะอยู่กับภรรยาเราจะอยู่กับครอบครัวเราจะอยู่กับพ่อแม่เราอย่างมีความสุขนึกถึงสิ่งเหล่านี้ล้างจิตล้างใจปลดล็อกมันออกมาอย่าให้มันค้างในจิตในใจเราเด็ดขาดเราไม่โกรธสามีเราแล้วเรารักสามีเราไม่โกรธภรรยาเราแล้วเรารักภรรยาเราเข้าใจในตัวภรรยาของเราเขาเป็นห่วงเราเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้เราจะมีชีวิตที่ดีที่สุดอยู่กับครอบครัวเราต่อไปนี้เราจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆประสบผลสำเร็จครอบครัวเราจะมีแต่ความสุขเรามีทั้งเงินมีทั้งงานอย่าอโหสิกรรมให้เด็ดขาดนะนั่นจะเป็นการผูกมัดและเชื่อมต่อตรงนี้เราล้างใจเราปลดล็อกใจปลดล็อกจิตล้างจิตล้างใจตรงนี้เคยพลาดพลั้งจนทำให้เรามีปัญหาในการเรียนท้องมั่งแท้งลูกมั่งตรงนี้ก็นึกถึงสิ่งเหล่านี้ต่อไปนี้สิ่งเหล่านี้ไม่มีอีกแล้วมีแต่ความสุขชีวิตประสบผลสำเร็จให้ทุกคนนึกถึงแต่สิ่งที่มันดีๆและมีความสุขและบอกด้วยจิตด้วยว่ารักที่สุดเลยในจิตในขณะนี้เราได้กอดพ่อเราได้กอดแม่เราเป็นสามีภรรยาก็บอกรักกันและกอดกันเป็นลูกก็กอดลูกบอกรักลูกลูกกอดพ่อแม่บอกรักพ่อแม่ถ้าใครทำนึกถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นเมื่อลืมตาขึ้นแล้วกำหนดจิตในขณะที่ลืมตานี้เลยบอกเราเชื่อมั่นเลยว่าไม่มีแล้วรู้สึกดีใจเชื่อมั่นเลยไม่มีอีกแล้วในจิตในใจไม่มีเรื่องอย่างนี้อีกแล้วในจิตในใจในสมองของเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วยิ้มอย่างมีความสุขเชื่อมั่นยิ้มอย่างมีความสุขแล้วอาจารย์จะพาตัดสัญญากรรมแล้วจะพาตัดกรรมวิบากกรรมที่พ่อทำแล้วลูกได้รับสังเกตดูว่าพ่อมีความสุขพ่อทำเรื่องที่ไม่ดีสุดท้ายแล้วลูกได้รับหลายคนโดยเฉพาะเมียแรกแต่บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเมียคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ล่ะทำไมเขามีความสุขนั่นสัญญากรรมมันเกิดคนละช่วงมันเกิดคนละช่วงชีวิตที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อทุกคนลืมตาแล้วตั้งใจเราจะตัดสัญญากรรมมันมีอยู่สองอย่างเป็นสัญญาที่มาจากพ่อแม่และสัญญาที่ชอบไปบนไปอธิษฐานขอตรงนั้นขอตรงนี้แล้วสุดท้ายไม่ทำตามเป็นสัญญาที่ผูกมัด
มันสำเร็จทีหลังสัก2-3 เดือนแล้วสุดท้ายบอกว่าไม่สำเร็จและไม่ทำตามบางที่นานกลัวจะได้สมหวังแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่สมหวังไม่ใช่คำอธิษฐานของเรานี่คือสัญญากรรมเพราะฉะนั้นตั้งนะโม3 จบพร้อมกันเลยครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามอาจารย์นะครับเนวสัญญายตนาสัญญายตนะเนวสัญญายตนาสัญญายตนะเนวสัญญายตนาสัญญายตนะข้าพเจ้าขอตัดสัญญากรรมกรรมวิบากกรรมที่ตามมาจากชาติที่แล้วภพที่แล้วชาตินี้ในปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าข้าพเจ้าทำบุญอานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้นข้าพเจ้าขอแบ่งบุญนี้ให้กับสัญญากรรมกรรมวิบากกรรมที่ข้าพเจ้าเจตนาและไม่เจตนาบัดนี้ให้จบกันตรงนี้ให้หมดกันวันนี้จะไม่มีสัญญากรรมอีกจะไม่มีกรรมอีกจะไม่มีวิบากกรรมอีกบุญส่วนนี้ข้าพเจ้าขอให้สัญญากรรมกรรมวิบากกรรมเสวยความสุขได้รับความสุขแม้นท่านทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์แม้นท่านสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสาธุต่อไปนี้จะได้ไม่มีสัญญากรรมกับใครอีกแล้วข้างค้างใจอีกแล้วถ้าใครยังนั่งไม่ได้ให้ทำอย่างนี้มันจะนั่งได้เลยและจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามารบกวนเลยจะปฏิบัติได้เลยทีนี้เราก็จะนั่งสมาธิแล้วอาจารย์พาทำตรงนี้ล้างใจแล้วนั่งสมาธิแล้วก็นั่งฌานนิดนึงแต่ให้มันจบตามกระบวนการตรงนี้บริกรรมไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทเราล้างใจแล้วเราปลดล็อกใจแล้วเราต้องทำได้เชื่อมั่นในตัวเราเชื่อมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเรานั่งสมาธิได้แล้วบริกรรมเลยครับไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทศรัทธาต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาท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 นะครับนั่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆบริกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
หายใจเข้าไม่โกรธหายใจออกหายใจเข้าไม่เกลียดไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทจากนั้นยืดตัวขึ้นนิดนึงกำหนดจิตว่าออกจากสมาธิและกำหนดจิตอีกครั้งหนึ่งว่าขึ้นฌานนึกตามอาจารย์ด้วยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
ทิ้งคำบริกรรมเหล่านี้นึกถึงสิ่งที่เราต้องการฌานหรือว่าญาณแปลว่าเพ่งหรือว่าดูในตำราก็เขียนไว้ชัดเจนเพ่งดูจนเกิดนิมิตติตาแล้วดึงเข้ามาส่งออกแต่อาจารย์ไม่ให้เราส่งออกดึงเข้ามาอย่างเดียวได้อย่างเดียวสมหวังอย่างเดียวประสบผลสำเร็จอย่างเดียวได้เงินแล้วมีเงินแล้วมีงานแล้วมากขึ้นและก็ได้มากขึ้นเงินงานได้เงินแล้วมีเงินแล้วมีเงินมีงานแล้วประสบผลสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นนั่งฌานนี้ข้อควรระวังก็คือการโกรธคิดลบโกรธไม่ได้ถ้าโกรธเสร็จปุ๊บเราดึงความโกรธเข้ามานั่นแหละทำให้เราประสบผลสำเร็จช้ามีปัญหาและอุปสรรคคิดลบไม่ได้นะคิดลบไม่ได้เลยดึงเข้ามานะดึงเข้ามาเลยประสบผลสำเร็จแล้วได้แล้วมีเงินแล้วประสบผลสำเร็จแล้วได้แล้วสมหวังแล้วนะดึงเข้ามาให้เยอะที่สุดดึงเข้ามาให้ได้มากที่สุดเงินเข้ามาเยอะเลยเอาเงินอย่างเดียวมีเงินแล้วค่อยคุยกันเรื่องอื่นเอาเงินก่อนประสบผลสำเร็จในเรื่องเงินเรื่องงานและความเป็นอยู่ชีวิตครอบครัวอย่างอื่นค่อยคุยกันทีหลังอันดับแรกเอาเงินก่อนเงินต้องมีเงินต้องได้เงินและประสบผลสำเร็จหอบไว้เลยกอดไว้เลยมันมาเต็มหน้าตักเลยกอดไว้เหมือนรูปอาจารย์นะที่ถ่ายรูปให้ไว้นั่นแหละให้มันอยู่ที่หน้าตักเรากองไว้เยอะๆอย่างนั้นนะเอานั่งอย่างนั้นเลยนั่นแหละรับรองไม่ผิดหวังถ้าใครแค่อยากได้เงินอย่างเดียวมานั่งอย่างนี้ประสบผลสำเร็จเลยไม่ต้องกลัวเรื่องเงินต้องการเงินนั่งอย่างนี้แหละมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังได้เงินแล้วมีเงินแล้วเงินเข้ามาหาเราแล้วเราได้รับเงินแล้วสิ่งที่น่ากลัวทำให้มันได้ช้าและมีปัญหาก็คือการโกรธการเกลียดการอาฆาตการพยาบาทจิตคิดลบเท่านั้นเองห้ามคิดลบและห้ามสงสัยอย่าสงสัยว่าเงินจะมาได้ยังไงแล้วมันจะมาแบบไหนเดี๋ยวมันหาทางมาของมันเองหรอกหน้าที่ของเราดึงเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดเห็นไหมอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมให้เขาพูดให้ฟังเห็นไหมไม่สงสัยเชื่อมั่นเดี๋ยวมันมาของมันเองโดยอัตโนมัติที่สำคัญอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าฆ่าอย่าพยาบาทอย่าคิดลบเด็ดขาดมันจะทำให้เราช้าสำเร็จแต่มันช้านี่คือฌานนั่งอย่างนี้ฌานหรือว่าญาณแปลว่าเพ่งหรือว่าดูเพราะฉะนั้นในตำราเขาเขียนไว้เพ่งดูจนเกิดนิมิตติดตาแล้วดึงเข้ามาส่งออกเราไม่ส่งออกเอาอย่างเดียวได้อย่างเดียวประสบผลสำเร็จอย่างเดียวใครยังไม่มีงานทำบอกเลยในสมาธิได้งานทำแล้วมีเงินแล้วได้รับเงินแล้วเรียกเข้ามาเยอะเอาให้อยู่ปลอดไว้อยู่กับตัวเรานี่แหละใครอยากร่างกายแข็งแรงนะเจ็บป่วยนี่ทำได้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วปกติดีแล้ว
รที่เป็นคนป่วยบอกเลยว่าร่างกายเรานั้นมียาทุกชนิดที่รักษาโรคอยู่ในตัวเราวันโรคอะไรก็ช่างไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรมันก็จะมาเจอยาในตัวเรานี่แหละแล้วร่างกายเราก็จะไม่เป็นอะไรแข็งแรงเป็นปกติการเจ็บป่วยมันจะหายเองโดยอัตโนมัติร่างกายแข็งแรงแล้วปกติดีแล้วบอกเลยว่าตัวเรานี่เนี่ยมีแต่ยารักษาโรคและรักษาโรคได้ทุกชนิดกำหนดจิตเป็นอย่างนี้ถ้าใครเจ็บป่วยถ้าใครเรียนหนังสือเป็นนักศิษย์นักศึกษาบอกเรียนเก่งแล้วสอบได้แล้วสอบผลสำเร็จแล้วถ้าใครทำงานก็บอกมีเงินเดือนแล้วมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าบอกได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีคนเอาเงินมาให้เรื่อยๆได้รับแล้วเต็มหน้าตักเรานี่เต็มอ้อมกอดเรานี่เมื่อนั่งได้แล้วเงินมันอยู่กับเราแล้วนิ่งแล้วมันไม่ออกไปไหนละกำหนดว่าเงินอยู่กับเรานิ่งอยู่ที่หน้าตักเรามือเรากอดไว้อยู่นิ่งไม่หายไปไหนเลยอยู่แน่นอนละมั่นใจอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วเข้ามาเยอะอยู่กับเราแล้วเต็มที่แล้วนั่งยิ้มภูมิใจยิ้มที่มุมปากน้อยๆเหมือนพระพุทธเจ้ารูปพระพุทธเจ้าเห็นไหมครับรูปพระทุกปางท่านจะนั่งอมยิ้มน้อยๆไม่ให้เห็นฟันนั่งยิ้มจนกว่าจะเกิดปิติสุขสุขเฉยๆอย่าลืมตาจนเกิดปิติสุขถ้าสุขเฉยๆมันเขาเรียกว่ามีความสุขความสบายเฉยจนคนรู้สึกว่ามันภูมิอกภูมิใจยิ้มสบายนะครับปิติสุขคือมันออกจากข้างในตัวเราสู่ข้างนอกถ้าสุขเฉยๆก็คือการยิ้มแย้มแจ่มใสธรรมดาเรานี่แหละคือดีใจธรรมดาไม่เอาอย่าลืมตาเอาจนกว่าเกิดปิติสุขก็คือความสุขความสบายใจความอิ่มเอิบใจนั่นแหละเอาให้มันทรงอารมณ์อยู่นี้ได้สักพักใหญ่ๆแล้วค่อยลืมตาถ้าทำตามอย่างนี้ไอ้แค่เรื่องเงินกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยใครต้องการเงินมานั่งอย่างนี้มาปฏิบัติอย่างนี้สบายมากเอาจนเกิดปิติสุขนะสุขเฉยๆอย่าเพิ่งลืมตาเอาจนกว่าเกิดปิติสุขนะครับค่อยลืมตาถ้าสุขเฉยๆอย่าลืมตาสุขเฉยๆนั้นเงินมันก็จะได้ช้าอยู่แต่ถ้าเกิดปิติสุขจริงๆแล้วมันอิ่มเอิบใจรู้สึกสบายใจอิ่มอกอิ่มใจแล้วนั่นแหละครับมีความอิ่มเบิกบานใจรู้สึกสบายอกสบายใจมากเกิดความปิติยินดีเป็นอย่างมากนั่นแหละครับถึงเริ่มค่อยๆลืมตาขึ้นต่อไปนี้นึกตามอาจารย์ไปด้วยสาธุข้าพเจ้าทำบุญแล้วด้วยจิตอันบริสุทธิ์อานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้นข้าพเจ้าขอรับอานิสงส์ขอรับผลบุญข้าพเจ้าขอแบ่งอานิสงส์ส่วนหนึ่งผลบุญส่วนหนึ่งให้กับสัญญากรรมวิบากกรรมที่ทำไว้เจตนาและไม่ได้เจตนาบัดนี้ให้ข้าพเจ้าประสบผลสำเร็จในเรื่อง
ตอนนี้อธิษฐานจิตขอได้เลยครับเอาทีละเรื่องขอให้ข้าพเจ้าประสบผลในเรื่องเงินในเรื่องงานชีวิตความเป็นอยู่ในโชคลาภร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาทีละเรื่องสาธุขอให้ข้าพเจ้าประสบผลสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอัพพยาปัสโสโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อรักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่า
สาธุ